เราก็ต้องแบบล็อกเป้าหมายไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราสนใจคนนี้ และทำยังไงก็ได้เราจะไม่เข้าไปจีบเขานะแต่ทำยังไงก็ได้ให้เขามาจีบเราอีนี่ก็เลยลงจากชั้น 8ไปชั้น 1 เพื่อที่จะไปเจอเขาแต่เวลาถ้าเราทุ่มเทเกินไปพอสุดท้ายพอได้เข้ามาแล้วเราก็เขี่ยเราก็เขี่ยอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วว่ามาค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิตามินชาแนลรายการนี้จะเกี่ยวกับการที่พวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์ที่พวกเราเจอมาให้ทุกคนได้รู้ค่ะและ EP นี้จะเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยซึ่ง EP นี้เป็น EP แรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการข้างรักบางทีดูรายการนี้ไปอาจจะเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยตัวเองข้างรักอยู่ใช่ก็เริ่มคำถามแรกกันเลยไหมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะคำถามแรกคือก่อนที่เราจะข้างรักเราก็ต้องมีแบบเป็นคำถามเบสิกที่ถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยจะต้องมีคนสงสัยคือเราชอบที่จะโดนเขาจีบหรือว่าชอบที่จะไปจีบเขาแต่ส่วนตัวเราชอบที่จะไปจีบเขามากกว่าเพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบให้ใครมาจีบบางทีเราไม่ได้ชอบเขานะแล้วต่อให้เขาจะมาต้อยังไงเราก็ไม่ได้จะชอบอยู่ดีก็จะคิดว่าเราก็เลยแบบเราไปจีบเขาดีกว่าแต่ส่วนของนี่ชอบโดนเขาจีบคิดว่าสวยแหละอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือของเราจะเป็นคนเป็นการที่ล็อกเป้าหมายไว้ก่อนเหมือนเขาบอกว่าอะไรทำอะไรต้องวางแผนใช่ไหมเราก็ต้องแบบล็อกเป้าหมายไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราสนใจคนนี้และทำยังไงก็ได้เราจะไม่เข้าไปจีบเขานะแต่ทำยังไงก็ได้ให้เขามาจีบเราก็คือเป็นการที่เอาตัวเองไปแบบอยู่รอบๆตัวเป็นแบบว่าวงแหวนของดาวเสาร์ใช่ก็ให้พี่นายเป็นนายดาวเสาร์อะไรอย่างเงี้ยทำเป็นสร้างความบังเอิญเพราะว่าความบังเอิญไม่มีจริงในโลกนะคะเราต้องสร้างขึ้นค่ะใช่ค่ะความบังเอิญเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราถูกต้องค่ะอยากรู้ว่าอย่างผักกาดพูดมาไงว่าความบังเอิญเกิดขึ้นได้ในตัวเราอยากรู้ว่าไปทำอะไรให้บังเอิญมีตัวอย่างหรือเปล่าเพราะบางคนก็อยากรู้แค่ทำสร้างความบังเอิญทำยังไงเดี๋ยวเล่าสิมึงกูเล่าได้ไหมได้ก็คือวันนั้นเราเจอเขาแล้วก็เห็นเขาเพื่อนโทรมาบอกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเห็นเขาอยู่ล่างตึกอีนี่ก็เลยลงจากชั้น 8ไปชั้น 1 เพื่อที่จะไปเจอเขาพอเจอเขาเสร็จปุ๊บเรื่องราวแบบเขาอยู่ประตูแล้วเราก็อยู่ข้างในประตูเราก็เลยวิ่งหนีแล้วก็เลยวิ่งกลับขึ้นไปชั้น 2แล้วก็เห็นเขากดลิฟต์ขึ้นไปชั้น 8กดขึ้นไปตามเสร็จปุ๊บก็ทำมันแบบเปิดประตูรอเขาเพื่อให้เขาเข้ามาในประตูแล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละของอาน่าแต่ขอเสริมเลยนะถ้าสมมติเขาดูอยู่เขารู้แน่ไม่แต่ฉันรู้สึกว่าฉันจะตัดพันนี้ออกบอกทางทันสื่อค่ะอย่าไปกลัวฉันจะตัดพันนี้ออกโอเคอยากรู้ของอาน่าบอกว่าชอบโดนจีบมากกว่าอยากรู้ว่าแบบใครมาจีบแบบไหนที่แบบอันเนี้ยกูแพ้เลยก็เงินเป็นส่วนใหญ่เลยจีบยังไงคือพับเงินเป็นดอกไม้หรือว่าอะไรแบบขอเป็นแบงค์พันเป็นช่อใหญ่ๆอย่างไรไม่ก็แบบแพ้คนใส่ใจแบบเทคมาบ่อยๆหรือไม่ก็แบบมาวนเวียนใกล้ๆให้เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแพ้อะไรเงี้ยใส่ใจได้แต่มองใส่ท้องได้ทั้งตานะโอเคงั้นเราไปที่พาร์ทคำถามต่อไปคำถามต่อไปเนี่ยอยากรู้ว่าแบบเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราข้างรักคนนี้แหละเพราะว่าคนดูบางคนก็ยังไม่รู้ไงว่าตัวเองกำลังข้างรักอยู่หรือเปล่าแต่แค่อาจจะแบบก็แค่ตอเล่นตอนเล่นไม่รู้สึกอะไรด้วยเป็นแค่คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คิดจริงตลอดเลยอย่าไปหาทำนะคะต่อใครเขาแล้วเราแพ้เองไม่ได้นะจริงสำหรับประกาศนะรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราข้างรักเราจะเป็นแบบว่าอยู่ใกล้ๆเขาแล้วแบบเราจะเลิกลากเราจะกระวนกระวายใจรู้สึกแบบว่าใจไม่นิ่งคือถ้าเป็นแบบอยู่แค่กับเพื่อนเราก็ใจนิ่งใช่ใจใหญ่แบบทำอะไรก็ได้ทำอะไรทุเรศก็ได้แต่พออยู่ต่อหน้าเขาเราจะต้องคีปดูคูลตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยส่วนของนี่ถ้านับปัจจุบันเลยก็นึกถึงเขาแบบตลอดเวลาเลยไม่ใช่ตลอดเวลาแต่แบบเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ค่อนข้างมากแล้วก็แบบอยากเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆแต่ก็ของเราเริ่มจากว่าคือตัวเองเป็นคนที่แบบเวลาไปเห็นของนู่นนี่นั่นแล้วจะนึกถึงสมมติว่าเราไปเดินช้อปปิ้งแล้วเราเห็นเสื้อแบบเฮ้ยเสื้อตัวเนี้ยเราก็จะนึกถึงสมมติไปกับเพื่อนเนี้ยอย่างเคยไปกับผักกาดเนี้ยเวลาไปกับผักกาดแล้วแบบไปเดินเปิดท้ายแล้วแบบเปิดท้ายคือตลาดนัดขายของนะคะเสริมคำศัพท์ให้ว่าเขาไม่รู้เปิดท้ายคืออะไรเปิดท้ายคือตลาดนัดขายของแล้วก็คือแบบก็ไปเจอเสื้อแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยเสื้อตัวเนี้ยเหมาะกับเพื่อนคนนั้นคนนี้แต่คือพอเป็นเพื่อนเราก็จะแบบแค่เหมาะไงแต่ไม่ซื้อกลับมาแต่ถ้าเป็นกับเขาถ้ากับเขาก็คือแบบ
ตัวนี้เขาต้องมีเขาต้องใส่เกิดมาเพื่อเขาหยิบซื้อตังค์แล้วก็เอาไปให้ ใส่เป เอาใส่เปเขารวยไงแล้วจน ไม่คือเอาดีป้าคือยังไงดีล่ะคือเราไม่ชอบที่จะแสดงออกด้วยการแบบรักนะหรืออะไรเงี้ยแต่เราแบบอยากทำให้เห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือใส่ใจอยู่นะอะไรเงี้ยคือเรามองเธออยู่นะอยากเป็นส่วนเติมเต็มที่แบบทำให้ชีวิตเขาดูแบบฟลูคืออะไรเงี้ยใช่ จริงๆก็อยากทำอย่างนั้นนะแต่คือช่วงนี้ดูไม่ช้อนอะก็เลยทำไม่ได้คืออยากซื้อกับข้าวไปให้ไว้หน้าห้องแต่ก็กลัวเขาคิดว่าเป็นอาหารหมาแล้วโยนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีกว่านะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องพาร์ทของการข้างรักอะมันก็ต้องมีทั้งแบบข้างรักและสมหวังและข้างรักที่ไม่สมหวังอะไรเงี้ยหรือว่าวิธีที่เราจะรับมือกับอาการข้างรักของเรา ไม่ต้องรับมือปล่อยไปเลย ไม่แต่นี้ก็จริงอะเราไม่เคยรับมือแต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ควรทำนะเพราะว่าคนที่จะแบบว่ารู้ลิมิตตัวเองไม่ควรคิดไปไกลไม่ควรล้ำเส้นเขาเกินไปอย่างเงี้ยเพื่อ respect space ของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ทำอะไรก็ทำแต่ความพอดีแล้วกัน ใช่ต่อให้มันจะเป็นความสุขเราแต่เราก็ต้อง นึกถึง ตระหนักด้วย เขาด้วย ว่าคิดถึงเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใจเขาใจเรา อันนี้คือดีมากเลยนะอันนี้คือความจริงเว้ยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารักเกินแต่แบบมันเหมือนคำว่ารักผิดวิธีอะรักผิดวิธีก็คือแบบทำให้เขาอึดอัดอันเนี้ยก็ ให้ ส่วน มากจนเกินไปจนเขาแบบไม่เอา ใช่ จริง จะแบบพอดีกว่าแล้วการข้างรักอ่ะมีในพาสของก่อนโดนจีบแล้ว ตอนจีบเนี้ยตอนเป็นแฟนกันแล้วอ่ะสามารถข้างรักได้ปะอันนี้อยากรู้ ไม่เคยมีแฟนไม่เคยหมายความว่าไม่มีแฟนนานแล้วเลิกจำไม่ได้แล้วว่า ไม่เคยมีแฟนเลยตอบไม่ได้ นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ประสบการณ์คนมีแฟนสกิปช่องเลือกไปเลย ไปดูค่ะอย่าไปดู เฮ้ยไม่แต่นี่สามารถอิงจากพ่อแม่ได้ เพราะว่าต่อให้แต่งงานกันมาหลายปีแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วคือพ่อข้างหลักแม่มากจนบางทีก็แบบจะข้างอะไรกันนักหนาก็แบบไม่เห็นหัวลูกบ้างเขาอยู่ตรงนี้แต่ก็แบบเห็นหัวหลานหน่อยไม่ได้ข้างรักกันอยู่2คนโลกนี้แบบมีกัน2คนสีชมพูสดใสอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอิจฉาไม่ใช่เลยหรอก แต่เราไม่ชอบจังหวะข้างรักนะเพราะรู้สึกว่าพอเราข้างรักปุ๊บอะ ไม่มีสติ ไม่แต่พอเราถ้าสมมติว่าเรา actually ได้เขามาจริงๆอะมันจะกลายเป็นเหมือนแค่ช่วงโปรโมชั่นอะ ก็จริง อันนี้ไม่ชอบตัวเองตรงนี้เลย ก็จริง แบบเวลาถ้าเราทุ่มเทเกินไปพอสุดท้ายพอได้เข้ามาแล้วเราก็เขี่ย เราก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ย ได้แล้ว ดูเป็น bad girl อะเธอเป็นแบบดูเป็นคนแย่เนาะ แล้วแบบการข้างรักเนี้ยอยากรู้มุมมองของแต่ละคนว่ามองเรื่องของความรักอะเป็นยังไง เป็นสิ่งที่สวยงาม ตอบได้ค่ะยาวมากเลยรับมองค่ะปลอมมากเลยอะ ไม่ก็แบบสำหรับนี่นี่ไม่ได้แบบอยากให้เขามาหลักตอบแต่แค่แบบเห็นเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขแต่มันก็หวังลึกๆแหละว่าอยากได้เขาแต่ก็แบบถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่เป็นไรก็ทำใจ ไม่เป็นไรเลยแต่เรื่องเราก็ดีนะ ผักกาดมองมุมมองความรักเป็นยังไง สำหรับประกาศคือแบบว่าเราได้ให้เขาเราได้ซัพพอร์ตเขาอย่างเช่นต่อให้เราไม่ได้เป็นอะไรกันแต่อย่างน้อยเราเทคแคร์กันอย่างเงี้ยมันก็โอเคไงคือเหมือนที่โค้ชคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเหมือนที่เราลงอะไรนะ It is better to be in love without a relationship than to be in a relationship without any love จริง จริงเป็นรักที่ลึกซึ้งเนาะ ใช่ แบบสำหรับเรามองความรักเป็นส่วนเติมเต็มมากกว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า เราถ้าต่อให้เราไม่มีอ่ะอย่างเราโสดเนี้ยเราก็สามารถอยู่ได้เว้ยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีอ่ะชีวิตเราต้องแบบดีขึ้นกว่าเดิมเก็ตปะโอเคเราก็ไม่ได้อยากอยู่แบบโสดๆหรอกจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่มีใครอยากอยู่แบบโสดๆแล้วค่ะแต่ก็นั่นแหละทุกคนก็คือให้เรามองความรักว่ามันนิรันดรหรือตลอดไปมัน forever มันแบบมันยากจริงๆอะ ไม่ตลอดไปมัน ใช่ตลอดไปมันไม่มีจริงด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ข้างรักเขาตลอดไปมีจริง แต่ถ้าข้างรักเขาตลอดไปมีจริงแต่ถ้าสมมติว่ารักกันแล้วอะไรเงี้ยตลอดไปมันหาได้แบบ1 ใน 100 ล้านอะไรเงี้ยเลยเพราะฉะนั้นวันใดที่เขาไม่รักเราอยากให้เรารักตัวเองก่อนใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าความรักคือส่วนเติมเต็มคือสามารถมีก็เหมือนจิ๊กซอว์ที่ประกอบให้มันสมบูรณ์แต่ถ้าไม่มีมันก็ยังมีชีวิตอยู่ได้อะไร จริง มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร โอเค แต่ก็อยาก มาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยกูเป็นอาการแบบเนี้ยข้างรักแล้วแน่เลยทีนี้บางคนก็จะไม่กล้าหรือไม่กล้าแสดงออกอยากแนะนำอะไร ลุยค่ะทุกคนลุยค่ะ สร้างความบังเอิญแล้วก็ลุยอย่างเดียว อยากแนะนำให้ข้างรักไปเลยแต่ว่าข้างรักแบบมีลิมิตให้รู้จักพอดี ไม่อยากให้ล้ำเส้นเขาจนเกินไป
ของเรารู้สึกว่ารักเขาได้แต่คือไม่รู้ดิเราแค่แบบว่าไม่ต้องเอาเขาเป็นเมนหลักของชีวิตอะเหมือนประโยคที่เขาบอกว่าอย่ายิ้มจมูกคนอื่นหายใจอะมันไม่ใช่แค่ในการทำงานนะในความรักก็เหมือนกันเว้ยอย่าแบบเอาเขาเป็นที่หนึ่งเป็นเบสออนของความสุขเราอะสมมุติว่าแบบถ้าเขาทำอย่างนี้กับเราจะมีความสุขแล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาอะมันจะกลายเป็นแบบเอา ความสุ ชี ข วิต เราจะหายไป ใช่จะกลายเป็นแบบแล้วชีวิตก็ต้องเดินไปทางไหนเก็ตปะให้เขาเป็นแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นดีกว่า จริง เช่นสมมุติอยากสวยขึ้นเพื่อเขา ใช่เขาเป็นแรงผลักดัน ใช่ ไปออกกำลังกายเพื่อเขาผอมเขาจะได้มองเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสุดท้ายถ้าเขาไม่มองหุ่นเราก็ยังเฟิร์มอยู่ จริง เก็ตปะ ค่ะ เป็นการลงทุนถึงความรักให้มันถูกต้อง ลงทุนความรักให้มันถูกต้องอะไรอย่างงี้ นึกถึงสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเลยอะ เอาดีป้ายังไม่ได้ดูเลยอ่ะ แรงมาก ไม่เข้าใจใครเป็นแฟนคลับน้ำอย่าด่าหนูนั่งกับพี่ชนใช่ไหมอย่าด่าหนูยังไม่ได้ดูเลยอ่ะแต่อยากดู หนังมัน1,000 ปีแล้วว่ายังไม่ได้ดูเลย หมายถึงว่าเป็นตำนาน ใช่เป็นหนังที่นานมาแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆรูปแบบความรักมันก็มีหลากหลายรูปแบบอะเนาะในชีวิตเราอะแล้วก็แต่ละคนก็เจอความรักรูปแบบที่มันไม่เหมือนกัน อืมก็ แต่ต่อให้ถ้าสมมุติว่าเราข้างรักแต่เราไม่สมหวังเราก็ไม่ควรที่จะแบบว่า ภูมิไฟแล้วก็กดตัวเอง ใช่เราควรที่จะ live our life ต่อไปอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็บางคนอ่ะ อาจจะเป็นแบบคนเนี้ยเขาตรงสเปคจริง ๆ ดีจริง ๆ แต่ไม่ว่าเขาจะดียังไงก็แล้วแต่อะถ้ามันเข้ากันไม่ได้ มันก็คือแค่เข้ากันไม่ได้ จริง ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีนะบางคนแบบว่าแม่งเขาไม่ชอบเรากูไม่ดีแน่เลยว่ะกูไม่สวยแน่เลยว่ะไม่อยากให้บัฟตัวเองอย่างนั้นนะ จริงอย่าทำค่ะทุกคน บางทีอาจจะเป็นแค่เราไม่ตรงสเปคเขาเฉยๆก็ได้ ใช่ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เราข้างรักมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ถ้าเขายังไม่เป็นแฟนก็ลุยแหละค่ะทุกคนลุยให้สุดให้เรารู้ว่าแบบอย่าพูดทำไมอ่ะตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่มันกระแทกใจ แล้วเดี๋ยวมันดูกระแทกมันดูแบบอยากร้องไห้ เมื่อกี้คือจึกในใจแบบ จริง แต่ก็คือถ้าเขามีคนคุยอยู่แล้วอะเรายังมีสิทธิ์เก็ตปะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีแฟนแล้วอะ เราต้องถอยเลย ใช่ เราก็มี อย่า สิทธิ์ อย่าเอาตัวเองเข้าไปเป็นช้อยทั้งนั้นที่เราก็รู้ว่าเข้าไปแล้วยังไงก็ไม่มีวันชนะ หรือถ้าต่อให้เราชนะมันก็ไม่มีความภาคภูมิใจอยู่ในนั้นนะเก็ตปะเพราะเหมือนแบบ เราไปแย่งของเขามาสุดท้ายมันก็ไม่ใช่มันไม่ได้เบสออนเป็นของเราอะไรเงี้ย แล้วก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าคนเราอะถ้ามันแบบคู่กันแล้วมันไม่แข็งกันหรอกเคยดูรายการนี้ป่ะที่แบบตีชาพูดอะว่าแบบแฟนอะก็คือคนที่ใช่ในเวลานั้นๆตอนเนี้ย จริง ตอนเนี้ยเราอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเขา แต่ในภายภาคหน้าถ้ามันคู่กันอะยังไงมันก็ต้องวนกลับมาเจอกันอยู่ดี แต่ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยเราไม่ใช่สำหรับเขาอะพยายามไปแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ตัดใจเป็นเรื่องที่ดีที่สุดของการข้างหลังมันเหมือนแบบ ถ้าข้างหลักแล้วมีโอกาสก็ลุยเลย แต่ถ้าข้างหลักแล้วเรารู้ว่าจุดหมายปลายทางมันจะเป็นยังไงอะก็ต้องมีสติแล้วก็ตัดให้ขาดแล้วก็ move on ในการหาคนใหม่ ใช่ค่ะหาคนใหม่ค่ะ เพราะเราสามารถข้างรักกันได้แบบ100 คนพัน ใช่ คน ค่ะ แล้ว ใช่ แต่ชีวิตเราสามารถข้างรักได้เรื่อยๆหรือเราจะเป็น กี่ ผู้ ค ชาย นก็ วิ ได้ ต่อวิ แอสลองแอสเราไม่มีแฟนเราทำอะไรก็ไม่ผิดค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากรายการว่ามากับทุกคนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น EP แรกผิดถูกยังไงก็สามารถติชมคอมเมนต์ได้เลยนะคะ พวกเราก็ ที่นี้ค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราก็รับทุกคำติชมเลยนะคะ เพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูในเวอร์ชันที่มันดียิ่งขึ้นไปอีก ส่วน EP ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ ไปดูต่อไปกันเลย ใช่ค่ะรอติดตามกันก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อน บ๊ายบาย ไปดีกว่าไปดีรายการที่จะพาทุกคนไปสู่ The Best รายการ